เอาละครับถ้าคุณเข้ามาชมคลิปนี้มันก็แปลว่าคุณกำลังจะหาเรื่องไปเที่ยวที่จังหวัดลำพูนใช่ไหมล่ะฮะก็ไปเที่ยวลำพูนมาครับไปเที่ยวเมื่อวันเดียวนะฮะไปเช้าเย็นกลับจากจังหวัดเชียงใหม่ครับลำพูนเนี่ยหลายๆคนมองว่าเป็นจังหวัดเล็กๆเป็นเมืองทางผ่านใช่ปะแต่อย่าลืมนะครับว่าลำพูนเนี่ยเป็นเมืองเก่าแก่เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรหฤพูนชัยในสมัยโบราณเลยทีเดียวครับดังนั้นถ้าเราจะไปเที่ยวลำพูนทั้งทีแนะนำให้ไปไหว้พระดีกว่าครับในวัดเก่าๆแหมก็วัดสร้างมาตั้งหลายร้อยปีเป็นพันปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นครับในคลิปนี้เนี่ยอาจจะพาทุกท่านไปเที่ยววัดกันครับไปไหว้พระกันสัก5 วัดกับวัดเก่าๆมากๆเลยในจังหวัดลำพูนครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มกันที่วัดแรกดีกว่าครับวัดที่ถือว่าเป็นหัวใจของเมืองลำพูนมาตั้งแต่สมัยหฤพูนชัยฮะวัดพระธาตุหฤพูนชัยวรมหาวิหารครับเป็นศูนย์กลางของหฤพูนชัยฮะในฐานะที่เป็นวัดหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในภาคเหนือเนี่ยนะครับวัดพระธาตุหฤพูนชัยไม่ใช่แค่ศูนย์รวมความศรัทธาของชาวลำพูนนะครับแต่ว่ายังเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บอกเล่าถึงการกำเนิดและก็พัฒนาการของเมืองหฤพูนชัยได้อย่างเป็นระบบเลยฮะตามตำนานนะครับเล่าขานสืบต่อกันมาว่าเมืองหฤพูนชัยเนี่ยก่อตั้งขึ้นโดยพระนางจามเทวีเมื่อราวพุทธศตวรรษที่13โน่นเลยนะและการสร้างวัดพระธาตุแห่งนี้นะครับก็เพื่อให้เป็นศูนย์กลางทางศาสนาแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจในเมืองใหม่นี้อีกด้วยฮะความเลิศก็คือจุดที่เลือกสร้างวัดเนี่ยนะครับก็คือบริเวณพระราชวังหลวงเดิมของพระนางจามเทวีเนี่ยนะครับที่นี่นะครับจึงไม่ใช่แค่การตั้งวัดเพื่อการบูชาพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นการสถาปนาอำนาจใหม่บนผืนดินใหม่อย่างมีนัยสำคัญทางการเมืองอีกด้วยครับการที่เมืองใหม่นะครับจะมีเจดีย์พระธาตุแล้วก็วัดหลวงตั้งอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยเป็นภาพสะท้อนว่าเป็นรัฐที่ยึดโยงกับพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทครับซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากลังกาแล้วก็ทวารวดีฮะพอเข้ามาภายในวัดนี้นะครับแน่นอนว่าเราจะเห็นเจดีย์ครับซึ่งเจดีย์พระธาตุเนี่ยเด่นมากๆนะครับเจดีย์พระธาตุของวัดนี้นะครับเป็นลักษณะทรงลังกานะครับเป็นแบบทรงระฆังนั่นเองฮะตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมซ้อนกันขึ้นไปทีละชั้นนะครับแล้วก็มีความสูงอยู่ประมาณนะครับ46 เมตรเลยทีเดียวครับสีเหลืองทองอร่ามเอาจริงๆคือถ้าขับรถไปเนี่ยเห็นมาแต่ไกลเลยครับภายในนะครับมีการบรรจุเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าตามความเชื่อนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะว่าแหมจะไปเอาพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้ามาจริงไหมแต่ว่าวัดเก่าขนาดนี้เชื่อตามไปก่อนแล้วกันครับแล้วก็ยังเป็นพระธาตุนะครับของผู้ที่เกิดปีรากาอีกด้วยครับก็ถือว่าเป็นวัดประจำวันเกิดนั่นเองนะครับตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับองค์พระธาตุได้รับการบูรณะมาอย่างต่อเนื่องเลยครับโดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าติโลกราชของเมืองเชียงใหม่ครับที่ส่งให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูวัดหลวงในเครือข่ายของล้านนาในสมัยนั้นนะครับไม่ใช่แค่สมัยโบราณนะพุทธศักราชที่ 2447 นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ของเราเนี่ยนะครับได้เสด็จมานมัสการที่วัดนี้เช่นกันนะครับพร้อมทั้งมีพระราชดำรัสยกย่องว่าที่นี่เนี่ยคือสมบัติของชาติที่ควรอนุรักษ์ไว้เลยทีเดียวฮะก็ไม่อยากให้มาเห็นแล้วก็มาดูแค่เจดีย์นะครับเพราะว่าภายในวัดเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างที่มีคุณค่าทางศิลปกรรมครับเช่นตัวซุ้มประตูโขงนะครับที่ประดับลวดลายปูนปั้นผสมผสานกันระหว่างศิลปะล้านนาแล้วก็ศิลปะภูกามฮะวิหารหลวงนะครับมีการประดิษฐานพระเสตังคมณีหรือว่าพระแก้วขาวฮะพระพุทธรูปศิลาขาวอายุมากกว่า700 ปีที่เคยเป็นพระพุทธรูปคู่เมืองในยุคล้านนาเลยฮะอีกอย่างหนึ่งที่อาจว่าน่าสนใจนะก็คือหอไตรครับหอไตรเลิศตรงที่หอไตรเนี่ยถูกสร้างไว้กลางน้ำครับอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะเพราะว่าการที่สร้างหอไตรครับก็เพื่อที่จะรักษาพระไตรปิฎกแล้วก็คัมภีร์ไบลานไม่ให้แมลงมาทำลายนั่นเองภายในอาคารนะครับยังมีบางส่วนนี้ที่เห็นจิตรกรรมที่เล่าเรื่องของพระนางจามเทวีแล้วก็พุทธประวัติได้อย่างละเมียดละไมสุดๆไปเลยครับอีกจุดหนึ่งที่หลายๆท่านมาที่วัดนี้แล้วก็มองข้ามไปก็คือตัวบ่อเงินบ่อทองครับบ่อน้ำโบราณที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่ใช้เป็นพิธีราชาภิเษกของพระนางจามเทวีนะครับและต่อมาเนี่ยก็ใช้เป็นพิธีเจิมพระเศียรของกษัตริย์ล้านนาต่อมาด้วยนะครับก็เลยถือว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คนในพื้นที่ให้ความเคารพอย่างมากเลยครับในทุกๆปีเนี่ยนะฮะวัดพระธาตุหฤพูนชัยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของงานบุญใหญ่ของลำพูนครับแล้วก็ยกตัวอย่างเช่นนะฮะงานนมัสการพระธาตุในวันเพ็ญเดือน 6แล้วก็งานแห่ปราสาทผึ้งในช่วงออกพรรษาครับซึ่งทางที่มีขบวนแห่เครื่องสักการะแล้วก็มีการแสดงพื้นบ้านด้วยถ้าใครจะมาลำพูนมาในช่วงงานพิธีก็จะดีมากเลยครับ
แม้ว่าการเวลาจะเปลี่ยนไปนานมากๆแล้วนะครับแต่ว่าความศรัทธาของชาวลำพูนต่อพระธาตุองค์นี้เนี่ยไม่เคยน้อยลงเลยนะครับคนมาอย่างต่อเนื่องนะครับความเชื่อต่างๆเนี่ยยังส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะฮะวัดพระธาตุหริพุนชัยจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่วัดโบราณที่ทุกคนจะมาชมกันนะแต่ว่ามันเปรียบเสมือนหัวใจของเมืองที่ยังเต้นอยู่ในทุกวันนี้เลยครับเวอร์ปะทุกคนภาษาอาร์ตอาจจะดูลิเกหน่อยอย่าปิดคลิปกันนะจ๊ะ หลังจากเราไปดูวัดพระธาตุหริพุนชัยกันแล้วใช่ไหมฮะที่เป็นศูนย์กลางของความศรัทธาในยุคหริพุนชัยเนี่ยอาร์ตขอพาทุกคนย้อนรอยกลับไปสู่ต้นทางของเมืองนี้กันดีกว่าครับผ่านอีกวัดหนึ่งที่เชื่อมโยงกันกับตัวตนของพระนางจามเทวีโดยตรงนะครับนั่นก็คือวัดจามเทวีหรือว่าวัดที่คนพื้นที่เนี่ยอาจจะเรียกว่าวัดกู่กุดครับวัดแห่งนี้เนี่ยนะครับตั้งอยู่ทางทิศใต้ของคูเมืองเก่าครับภายในมีเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมแบบมอญที่โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยนะเจดีย์องค์นี้นะครับมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเจดีย์สุวรรณจังโกดเจดีย์ครับหรือว่ากู่กุดนั่นเองครับชาวบ้านเรียกว่ากู่กุดเพราะว่าคำว่ากู่เนี่ยเป็นภาษาถิ่นแปลว่าเจดีย์หรือว่าอาคารที่บรรจุอัฐิใช่ไหมแล้วก็คำว่ากุดก็ตรงตัวเลยครับเพราะว่ายอดเจดีย์เนี่ยหายไปแล้วครับก็เลยกุดนั่นเองครับเจดีย์องค์นี้ก็เลยมีชื่อเล่นครับว่ากู่กุดตามลักษณะที่เห็นครับตัวเจดีย์องค์นี้เนี่ยนะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมซ้อนลดหลั่นกันถึง5ชั้นนะครับถ้าใครไปนับแล้วมากหรือน้อยกว่านี้แจ้งได้นะครับอ่านมาว่ามันมี5ชั้นนะฮะแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยมีซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปโดยล้อมรอบเลยเนี่ยนะครับมากกว่า60องค์ครับรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบนี้สะท้อนถึงอิทธิพลของศิลปะมอญแล้วก็ทวารวดีเลยนะแต่ว่าอาจว่ามันก็อาจจะไม่ใช่ศิลปะมอญแล้วก็ทวารวดี 100% นะครับแอบจะมีความลำพูนนิดๆล้านนาหน่อยๆดังนั้นเนี่ยเป็นการผสมผสานของศิลปะที่น่าทึ่งทีเดียวครับแล้วก็อยากเล่าตำนานท้องถิ่นนิดนึงนะครับเขาเล่ากันว่าเจดีย์องค์นี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระอัฐิของพระนางจามเทวีหลังจากที่พระองค์สวรรคตไปนะครับโดยที่มีพระโอรสครับเป็นผู้สร้างเพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระมารดานั่นเองครับหากอ้างอิงจากศิลาจารึกแล้วก็บันทึกท้องถิ่นเนี่ยมีการคาดเดานะว่าเจดีย์นี้เนี่ยน่าจะสร้างขึ้นในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่17ซึ่งสอดคล้องกันกับยุคทองของอาณาจักรหริพุนชัยด้วยฮะแต่พอมาวัดน้อยอย่าดูแค่เจดีย์หรือว่ากู่นะครับภายในวัดนี้ยังมีพระวิหารด้วยครับซึ่งอันอยากให้ทุกท่านไปที่วิหารหลังเก่านะครับถึงแม้จะเรียบง่ายเนี่ยแต่ว่าทรงคุณค่ามากๆเลยครับภายในเนี่ยนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายนะองค์ใหญ่มากนะครับมีลักษณะแบบเฉพาะของหริพุนชัยเลยนะก็คือถ้าทุกท่านสังเกตเนี่ยนะครับเวลาไปเที่ยวเนี่ยศิลปะพระพุทธรูปแบบหริพุนชัยเนี่ยจะมีใบหน้าสงบดวงตาเรียวยาวเพราะว่าร่างกายเนี่ยจะเพรียวบางหน่อยครับซึ่งสะท้อนความคิดของศิลปะของยุคนั้นได้อย่างเด่นชัดมากๆเลยนะครับบางองค์เนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปหินทรายที่สมบูรณ์ที่สุดในภาคเหนือเลยทีเดียวครับดังนั้นต้องมาดูพระพุทธรูปให้ได้นะครับแล้วก็จากบันทึกของพระภิกษุในสมัยรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยนะครับตอนต้นๆนะมีการกล่าวว่ามีการบูรณะวัดจามเทวีโดยชาวบ้านในช่วงที่เมืองลำพูนนะครับได้รับอิทธิพลมาจากเชียงใหม่ครับทำให้ศิลปะบางส่วนของวัดเนี่ยได้มีการต่อเติมให้เข้ากับลักษณะล้านนาครับเช่นการประดับหน้าบันด้วยลายกนกแล้วก็การใช้กระเบื้องเคลือบสีสันสวยงามในบางจุดดังนั้นเนี่ยวัดนี้ผ่านการบูรณะมาในสมัยล้านนาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยจะมีการผสมผสานศิลปะอยู่เยอะมากทีเดียวฮะรอบๆวิหารนะครับยังมีซากโบราณสถานแล้วก็รากอาคารโบราณที่นักโบราณคดีเคยทำการขุดค้นแล้วก็ศึกษาไว้ด้วยนะครับมีการพบว่าโครงสร้างเนี่ยวางแนวคล้ายกับการจัดผังเมืองแบบอินเดียโบราณครับซึ่งสอดคล้องกับคติการสร้างเมืองแบบจักรวาลวิทยาครับในคติพุทธแบบมหายานนะซึ่งในช่วงต้นของหริพุนชัยเนี่ยอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากแนวคิดนี้อยู่บ้างนะครับแล้วก็ไม่ไกลจากเจดีย์นะครับยังมีศาลาไม้ครับที่ภายในจัดแสดงเรื่องราวของพระนางจามเทวีและก็เมืองหริพุนชัยไว้ด้วยครับมีทั้งภาพวาดโบราณแผนที่เมืองในอดีตแล้วก็จำลองแบบเจดีย์ให้ผู้มาเยือนได้เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาอำนาจแล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนในจังหวัดลำพูนนั่นเองครับอันนี้สุดท้ายแล้วครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของวัดนี้แล้วกันนะอีกจุดหนึ่งที่ลองไปดูกันนะครับบริเวณข้างๆของวัดอาจจะเห็นชาวบ้านนะครับเขาจะเอาดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็เครื่องบูชาเล็กๆครับมาวางไว้เป็นประจำเลยครับแล้วก็วางไว้เฉยๆนะไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายนักนะครับ
ตรงเนี้ยอันว่าแสดงให้เห็นว่าพระนางจามเทวีอะครับยังเป็นบุคคลที่อยู่ในจิตใจของคนชาวลำพูนสุดๆไปเลยครับพระองค์ไม่ได้อยู่ในฐานะพระมหากษัตริย์ในอดีตเท่านั้นนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าพระนางจามเทวีเนี่ยอยู่ที่เมืองลำพูนนะในฐานะแม่ที่ดูแลเมืองที่ยังมีชีวิตอยู่ในความรู้สึกของคนรุ่นหลังฮะเอาล่ะเรามาวัดที่3กันดีกว่าครับหลังจากเราได้ไปชมวัดจามเทวีที่มีเจดีย์ทรงมอญอันงดงามกันแล้วใช่ไหมฮะคราวนี้นะฮะอาจจะพามาที่วัดมหาวันกันบ้างครับวัดมหาวันนะฮะตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าลำพูนครับเชื่อกันว่านะครับวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวีเลยนะเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางของการศึกษาครับแล้วก็อบรมพระภิกษุสงฆ์ในช่วงต้นของอาณาจักรหฤทัยพุนชัยครับจุดมุ่งหมายสำคัญของการสร้างวัดนี้ก็คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแบบเถรวาทครับที่พระนางนำมาจากละโวนะฮะแล้วก็ต้องการสร้างรากฐานความรู้แล้วก็จริยธรรมให้ดินแดนที่เพิ่งก่อตั้งนั่นเองครับแต่เอาจริงๆเลยปะอันว่าเอกลักษณ์สำคัญของวัดมหาวันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความเป็นโบราณสถานนะครับพูดอย่างนี้จะโดนใครติติงไหมครับแต่ว่าอันว่าวัดมหาวันเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในนามของพระรอดลำพูนครับพระเครื่องนะฮะที่ขุดพบจากกรุใต้ฐานเจดีย์องค์ประธานของวัดครับนานมากนะครับเขาขุดกันตั้งแต่ปี 2455 เนี่ยการขุดค้นในครั้งนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วัดมหาวันเนี่ยได้เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความสนใจในระดับประเทศเลยทีเดียวแล้วกันนะฮะพระรอดเนี่ยนะครับเป็นพระที่มีขนาดเล็กครับแสดงลักษณะพระพุทธเจ้าในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิอยู่ในซุ้มเรือนแก้วฮะมีลักษณะซับซ้อนแต่ว่างดงามนะฮะลักษณะของพระรอดนะครับแสดงถึงอิทธิพลของศิลปะทวารวดีศิลปะมอญแล้วก็ผสมผสานกับศิลปะพื้นเมืองในยุคนั้นได้อย่างชัดเจนเลยครับคำว่ารอดเนี่ยไม่ได้หมายถึงชื่อบุคคลไม่ได้เป็นพระที่ชื่อรอดนะฮะแต่ว่าคำว่ารอดเนี่ยเกี่ยวโยงกับความเชื่อว่าผู้ที่มีพระรอดไว้บูชาครับจะปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงครับเป็นพระเครื่องนะครับที่เป็นที่เคารพแล้วก็ศรัทธาอย่างยิ่งเลยฮะในกลุ่มชาวเหนือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในจังหวัดลำพูนนี่แหละเชื่อกันว่านะครับพระรอดเปลี่ยนไปด้วยพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยปกป้องผู้ครอบครองให้พ้นจากอันตรายทั้งปวงอะไรประมาณอย่างนี้ละกันเนาะนะครับส่วนภายในวัดเนี่ยนะครับก็ยังมีวิหารไม้ทรงล้านนาแบบดั้งเดิมที่ได้รับการดูแลมาเป็นอย่างดีด้วยนะครับโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยทำจากไม้สักนะฮะโดยใช้วิธีการเข้าลิ่มแบบไม่ใช่ตะปูเลยนะครับทุกคนลวดลายไม้แกะสลักบริเวณหน้าบานเนี่ยสะท้อนถึงศิลปะพื้นถิ่นนะครับมีทั้งลายกระหนกใบเทศแล้วก็สัตว์ในตำนานด้วยนะฮะวิหารแห่งนี้นะครับใช้สำหรับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับเช่นการไหว้พระสวดมนต์ในวันพระเนาะแล้วก็หรือว่าจะเป็นการทำบุญในเทศกาลสำคัญแบบนี้นะครับแล้วก็ในช่วงต้นของรัตนโกสินทร์นี่นะครับวัดมหาวันได้รับการบูรณะอย่างจริงจังมากๆครับเป็นการบูรณะใหญ่เลยนะโดยมีพระครูจากจังหวัดเชียงใหม่ครับเดินทางมาจำพรรษาแล้วก็เริ่มการฟื้นฟูวัดครับร่วมกับชาวลำพูนนะครับแล้วก็เจ้าหลวงในยุคนั้นครับการบูรณะนี้นะครับช่วยให้วัดกลับมาเป็นศูนย์กลางของชุมชนอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วก็เป็นต้นแบบของการฟื้นฟูวัดโบราณหลายแห่งในจังหวัดลำพูนนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่ควรมาแวะชมก็คือต้นสาระขนาดใหญ่บริเวณวิหารนั่นเองครับเชื่อกันว่าต้นสาระเนี่ยมีอายุเกิน200 ปีแล้วนะฮะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมในอดีตครับเช่นการปลงอาบัติของพระภิกษุนะฮะหรือว่าพิธีขอขมาครูบาอาจารย์บริเวณนั้นนะครับปัจจุบันยังเป็นที่สำหรับเจริญภาวนาแล้วก็สวดมนต์ของชาวบ้านในยามเย็นนะครับสำหรับตัวอันเองนะครับวัดมหาวันเนี่ยคืออีกบทหนึ่งของจังหวัดลำพูนเลยครับที่สะท้อนให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่แค่ความเชื่อนะครับแต่ว่าเป็นระบบความคิดที่ถูกวางรากฐานอย่างเป็นระบบตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลยฮะแล้วก็ส่งผลต่อวิถีชีวิตความเชื่อแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ตั้งแต่สมัยนั้นน่ะจนถึงปัจจุบันเลยฮะจากวัดมหาวันที่เรื่องชื่อเรื่องพระรอดนะครับเราเดินทางต่อมายังวัดที่เชื่อกันว่าเก่าที่สุดในจังหวัดลำพูนเลยครับแล้วก็อาจจะเก่าแก่ที่สุดนะครับแห่งหนึ่งของภาคเหนือด้วยนั่นก็คือวัดสันป่ายางหลวงนั่นเองครับวัดนะครับที่มีชื่อปรากฏในตำนานพื้นเมืองของจังหวัดลำพูนแล้วก็ยังมีหลักฐานทางโบราณคดีที่ช่วยยืนยันว่าวัดเนี้ยเก่าที่สุดจริงๆนะฮะ
แม่เรามาเคลมความเก่าแก่ขนาดนี้เล่าตำนานนิดนึงแล้วกันนะครับจากตำนานพื้นเมืองครับแล้วก็พงศาวดารของโยนกนะฮะมีการกล่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมายังดินแดนบริเวณนี้แล้วก็ทรงพยากรณ์ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเมืองที่เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นณที่แห่งนี้ต่อมานะครับจึงกลายเป็นพื้นที่ที่ชาวมอญเนี่ยกลุ่มหนึ่งย้ายมาจากละโวครับแล้วก็อพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้เนี่ยก่อนที่พระนางจามเทวีจะเสด็จมาสถาปนาเมืองหฤบุญชัยอย่างเป็นทางการซะอีกนะครับในส่วนของชื่อสันป่ายางหลวงนะครับชื่อนี้เนี่ยมาจากลักษณะทางภูมิประเทศในอดีตครับที่เคยเป็นพื้นที่ที่เป็นป่ายางขนาดใหญ่นะครับวันนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่ก่อนที่เมืองจะเกิดขึ้นซะอีกนะครับจึงถือว่าเป็นวัดก่อนเมืองที่มีอยู่จริงและก็ยังดำรงมาอยู่จนถึงปัจจุบันเจ๋งปะคือแบบเก่ากว่าหฤบุญชัยแต่ว่าหฤบุญชัยยังผ่านไปแล้วมาถึงรัตนโกสินทร์ก็ยังคงอยู่อันว่าวัดนี้นี่แบบสุดจริงๆฮะภายในวัดเนี่ยนะครับก็มีโบราณสถานแน่นอนอยู่แล้วครับมีโบราณสถานสำคัญเลยฮะก็คือพระวิหารหลวงอายุกว่า700ปีครับที่ยังคงเอกลักษณ์ทางศิลปะแบบล้านนาแบบดั้งเดิมเลยนะครับก็คือมีหลังคาซ้อนกันหลายชั้นมุงด้วยแผ่นไม้ดินเผาแบบโบราณครับเสาไม้สักนะครับกลึงกลมยืนเรียงรายกันภายในครับแล้วก็ลวดลายแกะสลักเนี่ยของหน้าบันน่ะมีความเรียบง่ายก็จริงแต่ว่าดูดิทรงพลังมากๆครับพระพุทธรูปภายในวิหารนะครับส่วนใหญ่เป็นพระพุทธรูปหินทรายครับในสมัยหฤบุญชัยสมัยก่อนเขาชอบใช้หินทรายกันเนาะนะครับแล้วก็มีใบหน้าสงบดวงตาเรียวแล้วก็มีพระอุระนูนชัดนะครับลักษณะเด่นที่บ่งบอกว่าเป็นพระพุทธรูปในยุคแรกของภาคเหนือโดยแท้เลยฮะนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีพระพุทธรูปไม้นะฮะที่เก่าแก่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์นะฮะซึ่งชาวบ้านเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็นับถืออย่างมากเลยครับส่วนบริเวณด้านหลังของวัดนะครับยังมีบ่อน้ำโบราณที่เรียกว่าบ่อเกตแก้วจุฬามณีครับตามตำนานท้องถิ่นนะครับเชื่อว่าเป็นจุดที่เคยใช้ประกอบพิธีกรรมโบราณในการปลุกเสกพื้นที่ครับก่อนการสร้างเมืองหฤบุญชัยนี่แหละนะฮะถือเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ยังมีการจัดพิธีสวดมนต์แล้วก็บูชาในวันสำคัญจนถึงปัจจุบันเลยนะแม้ว่าวัดสันป่ายางหลวงนะครับจะไม่ใช่วัดที่ใหญ่โตอะไรบางคนเถียงแล้วแหละเพราะว่าก็ไม่เล็กนะครับถึงแม้จะไม่ใช่วัดที่แบบโอ้โหใหญ่เหมือนในจังหวัดใหญ่ๆนะครับแต่ว่าการตกแต่งในวัดเนี่ยวิจิตรงดงามจริงๆครับแล้วก็มีเสน่ห์แบบวัดชนบทที่เต็มไปด้วยศิลปะประวัติศาสตร์ภายในนะครับมีบรรยากาศที่ค่อนข้างสงบเรียบง่ายแล้วก็สัมผัสได้ถึงความเก่าแก่ที่ยังคงหายใจได้ในอิฐทุกก้อนไม้ทุกแผ่นเลยครับสำหรับอานะครับนี่คือวัดหนึ่งครับที่ควรมาไหว้สักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับถ้าอยากเข้าใจว่าลำพูนเริ่มต้นจากอะไรแล้วก็ศรัทธาในหัวใจของคนเมืองนี้ลึกแค่ไหนอาจว่าวัดเนี้ยสะท้อนได้ดีที่สุดครับเกร็ดนิดนึงนะครับถ้าใครมาเที่ยววัดนี้แล้วหิวเนี่ยหน้าวัดครับมีร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับซึ่งมาจากนครปฐมแท้ๆครับคืออาร์ตเป็นคนนครปฐมใช่ปะอาร์ตมาเที่ยววัดนี้แล้วหิวมากเลยก็เลยชวนคุณแม่ครับไปกินข้าวหมูแดงหมูกรอบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเมาส์มอยกันสรุปว่าเฮ้ยเป็นคนนครปฐมจริงๆแล้วก็รู้จักกับคุณยายอาร์ตด้วยอาร์ตรู้สึกว่าเฮ้ยบังเอิญมากๆเลยหรือว่าลำพูนจะเป็นที่อาร์ตมีประวัติที่นี่นะถึงผูกพันขนาดนี้อย่าลืมนะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบหน้าวัดอร่อยมากไปลองชิมกันฮะก่อนที่เราจะเดินทางไปวัดสุดท้ายวัดที่5กันนี้นะครับอาร์ตขอพาทุกท่านนะครับแวะอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของจังหวัดลำพูนกันครับนั่นก็คืออนุสาวรีย์พระนางจามเทวีครับซึ่งตั้งอยู่กลางสวนสาธารณะขนาดเล็กนะครับเรียบง่ายแต่ว่าก็สงบสุดๆไปเลยครับเป็นพื้นที่ที่ชาวลำพูนเนี่ยใช้สำหรับเดินเล่นทำกิจกรรมเบาๆตอนเย็นๆและที่สำคัญนะครับก็คือมากราบไหว้แม่เมืองของพวกเขานั่นเองฮะอนุสาวรีย์นี้นะครับไม่ได้เก่าแก่มากนะสร้างขึ้นในปีพุทธศักราชที่ 2525 เนื่องในวาระครบรอบ 1,200 ปีการสถาปนาเมืองหฤบุญชัยครับโดยเทศบาลเมืองลำพูนร่วมกับกรมศิลปากรและก็ประชาชนในพื้นที่นะครับรูปหล่อของพระนางจามเทวีนี้ทำจากโลหะสำริดครับขนาดเกือบเท่าคนจริงเลยนะประดิษฐานอยู่บนฐาน
ทรงกลมนะครับสูงเล็กน้อยนะครับมีลวดลายดอกไม้แล้วก็มีคำจารึกสั้นๆด้วยครับที่อธิบายพระราชประวัติของพระนางครับทุกวันนี้เนี่ยนะฮะคนลำพูนยังมากราบไหว้อนุสาวรีย์พระนางในวันสำคัญครับเช่นวันแม่วันขึ้นปีใหม่หรือว่าวันครบรอบการสร้างเมืองครับบางคนนะครับนำพวงมาลัยบางคนนำผ้าแพรสีชมพูด้วยนะซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ของพระนางนะครับมาวางไว้เพื่อแสดงความเคารพความเชื่อของชาวลำพูนก็คือหากเคารพพระนางด้วยความจริงใจนะครับจะได้รับการคุ้มครองเหมือนแม่ที่คอยปกป้องลูกเลยทีเดียวฮะสำหรับตัวอัดเองนะครับการแวะกราบอนุสาวรีย์พระนางจามทีวีนี่นะครับเป็นการทบทวนจิตใจของอาร์ตเลยครับเป็นเหมือนจุดพักระหว่างทางที่ไม่ใช่การแค่หยุดรถนะครับแต่ว่าเป็นการหยุดความคิดเพื่อทบทวนว่าเฮ้ยเราเคารพรากเหง้าของตัวเองมากพอแล้วหรือยังดูคนลำพูนดีเป็นพันปีแล้วเขายังรู้ว่ารากเหง้าของเขามาจากไหนครับและนั่นทำให้การมาเที่ยวลำพูนวันเดียวของอานะครับลึกซึ้งมากขึ้นไปอีกฮะจากเมืองลำพูนนะครับที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของพระนางจามเทวีแล้วก็อาณาจักรหฤพุนชัยหวังว่าทุกท่านยังไม่เบื่อกันนะอาร์ตขอพาทุกคนนะครับเดินทางต่อสู่เขตจังหวัดเชียงใหม่กันสักนิดนึงครับเพื่อแวะยังวัดพระธาตุสีจอมทองวรวิหารฮะวัดสำคัญทางภาคเหนือที่ได้รับยกย่องว่าเป็นสถานที่ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอย่างเป็นทางการแล้วก็เป็นศูนย์กลางความศรัทธาของชาวล้านนามานับร้อยปีแล้วครับการนำวัดนี้มาอยู่ในทริปลำพูนนะครับก็เพราะว่าตัวเมืองลำพูนนะครับมาถึงจอมทองนั้นเนี่ยไม่ได้ไกลมากครับใช้เวลาเดินทางไม่นานแถมยังต่อเนื่องในเส้นทางของความศรัทธาที่แผ่กระจายจากหฤบุญชัยขึ้นมาสู่ล้านนาด้วยครับตามตำนานเนี่ยนะครับเขาเล่ากันว่าเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 20นะครับได้มีการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุณดอยจอมทองครับซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบริเวณวัดปัจจุบันนะฮะโดยพระบรมธาตุที่ค้นพบนั้นเนี่ยเป็นพระธาตุส่วนพระเศียรครับซึ่งอาจก็ไม่มั่นใจว่าทราบได้ยังไงว่าเป็นส่วนพระเศียรเนาะซึ่งถือว่ามีความสำคัญสูงสุดในคติพุทธแบบเถรวาทครับเพราะว่าศีรษะคือจุดสูงสุดใช่ไหมมีการระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในปีพุทธศักราชที่ 1995 นานมากแล้วนะครับในรัชสมัยของพระเมืองแก้วครับกษัตริย์แห่งล้านนาแล้วก็มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมาประดิษฐานอย่างเป็นทางการในบริเวณที่ราบเชิงเขาเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายนั่นเองครับตัวเจดีย์ประธานเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นทรงระฆังแบบล้านนาครับตั้งอยู่บนฐานเขียงสี่เหลี่ยมครับมีซุ้มประดิษฐานพระบรมรูปโดยรอบเลยนะฮะองค์เจดีย์เนี่ยประดับด้วยแผ่นทองเหลืองครับแล้วก็กระเบื้องเคลือบอย่างงดงามทำให้มองเห็นประกายส่องสะท้อนอยู่ตลอดทั้งวันเลยครับรอบฐานนะครับมีบันไดนาคูที่สลักลวดลายวิจิตรเชื่อมต่อไปยังวิหารหลวงด้านหน้าด้วยนะครับนอกจากเจดีย์นี้แล้วนะครับภายในวัดจะมีพระวิหารหลวงครับที่มีจิตรกรรมฝาผนังอันเก่าแก่ครับแสดงภาพพุทธประวัติและก็เรื่องราวในชาดกต่างๆครับซึ่งเขียนโดยช่างพื้นบ้านนะฮะในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วแหละภายในวิหารนะครับยังประดิษฐานพระเจ้าทองทิพย์ครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะแบบเชียงแสนนะฮะที่ได้รับความเคารพอย่างสูงจากชาวเหนือครับและสายมูนะครับต้องไม่พลาดเลยนะฮะเพราะว่าวัดพระธาตุสีจอมทองนะครับมีความสำคัญในฐานะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีชวดนั่นเองครับตามคติความเชื่อของล้านนานะครับผู้ที่เกิดปีชวดเนี่ยจะนิยมเดินทางมาสักการะเพื่อเสริมสิริมงคลแล้วก็ปัดเป่าภัยพิบัตินอกจากนี้นะครับยังเป็นศูนย์กลางของงานประเพณีประจำปีในเดือนมีนาคมด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมาเยี่ยมกันในเดือนมีนาคมนะซึ่งชาวบ้านนะครับจะร่วมกันแห่เครื่องสักการะแล้วก็เวียนเทียนรอบพระธาตุอย่างเนืองแน่นเลยครับวันนี้นะครับได้รับการบูรณะอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยกรมศิลปากรก็เลยสวยงามขนาดนี้นะครับรวมถึงการสนับสนุนจากชุมชนทำให้วัดเนี่ยยังคงความสวยงามนะครับแล้วก็สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยฮะไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่ว่าวัดนี้เนี่ยยังเป็นจุดเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันแล้วก็ความเชื่อของคนล้านนาได้อย่างแนบแน่นเลยฮะเป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับที่อาร์ตพาไปไหว้พระ5 วัดในจังหวัดลำพูน
แต่ว่าแอบโกงนิดหน่อยที่ไปวัดพระธาตุสีจอมทองของเชียงใหม่นะครับอาจตั้งใจเลือกมาเล่าให้ฟังแบบเรียบง่ายนะครับเข้าใจได้แล้วก็พยายามหาข้อมูลเท่าที่หาได้แล้วนะครับลำพูนนะครับอาจจะไม่ใช่เมืองที่มีคาเฟ่เก๋ๆเยอะมากหรือว่าเป็นเมืองที่มีแลนด์มาร์คถ่ายรูปมากมายครับแต่ว่าถ้าทุกคนนะครับชอบเมืองที่เงียบสงบนะครับมีรากประวัติศาสตร์แน่นๆแล้วก็ลำพูนนะครับคือหนึ่งเมืองที่ควรมาสัมผัสให้ได้สักครั้งครับถ้าใครเคยไปมาแล้วนะครับหรือว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดเหล่านี้ที่อาจยังไม่เคยได้ยินหรือว่าอาจมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่อาจจะไม่ถูกต้องมีใครอยากจะอัปเดตข้อมูลของอาร์ตเนี่ยก็ฝากแชร์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับอาร์ตชอบอ่านมากอาร์ตเนี่ยตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านเลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาถึงจุดนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับสวัสดีฮะ